ตอนนี้ผมถึงที่หมายแล้วครับวันนี้ฮะผมมีโอกาสได้มาที่เชียงใหม่อีก1 ครั้งครับแล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับเบิร์ดไอวิวฮะเรานัดเป็นสาวสวย1 คนนะเขาบอกให้ผมมาเจอที่นี่ครับที่โป่งเดือดอยู่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าที่นี่มันมีอะไรบ้างครับแล้วก็เขารออยู่ด้านในฮะแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นเดี๋ยวเราต้องไปหาเขาดีกว่าข้างในปะอากาศเย็นๆหน่อยนะครับรู้สึกดีอ่ะมันต้นไม้สีเขียวอากาศสดชื่นแบบเย็นๆหน่อยฮะแต่ว่าตอนนี้ครับผมนัดเขาไว้ต้องเดินไปที่แบบเหมือนเป็นบ่อน้ำพุร้อนมั้งเวลาเรามาป่าเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณเดินเนี่ยนะฮะก็อาจจะต้องมองซ้ายขวาได้ดีๆนะจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเจอของดีก็ได้ครับแล้วตรงนี้เนี่ยยิ่งเป็นเขาเรียกว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยเอาเราอาจจะเจออะไรแบบดีๆก็ได้อะไรเงี้ยฮะอย่างเช่นอันนี้เลยนี่เลยครับข้างในนี้มันมีพืชที่แปลกมากอยู่นี่เลยครับนี่คือขนุนดินเนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเลยถ้าเกิดเห็นแบบนี้เนี่ยคือมันสวยงามเป็นธรรมชาติแล้วก็มันแปลกมากๆแต่ว่าทานไม่ได้อยากเก็บไปทานเด็ดขาดอันตรายฮะแต่ว่านี่คือสิ่งที่เราสังเกตเวลาเราสังเกตอะไรเนี่ยเดินข้างทางของป่าเราอาจจะเจออะไรแบบนี้ดีๆก็ได้จริงๆอย่างขนุนดินที่ผมเจอเนี่ยฮะผมเห็นควันข้างหน้าเนี่ยนะครับน่าจะเป็นบ่อน้ำพุร้อนนะฮะนั่นไงอยู่นั่นไงอยู่ตรงนั้นฮะน่าจะใช่กับคนที่นัดผมไว้แล้วก็เขาบอกว่าเป็นเจ้าถิ่นที่นี่ด้วยตามมาฮัลโหลอ้าวสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับคนนี้ฮะที่ผมบอกครับว่าเป็นสาวกางเกงแดงยืนรออยู่นะฮะเขานัดผมมาที่นี่ครับน้องปายทำไมนัดเรามาที่แรกที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในอันซีนที่ถ้าเกิดว่ามาภาคเหนือมาเชียงใหม่เนี่ยอยากให้มาดูในเชียงใหม่เนี่ยมีพวกบ่อน้ำพุร้อนเยอะมากแต่ที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่นสิ่งที่มันไม่เหมือนที่อื่นก็คือเราจะสังเกตว่าน้ำพุเนี่ยมันจะมีการคล้ายๆเดือดพุ่งออกมาตลอดเวลาผุดขึ้นมาตลอดเวลาใช่คือที่นี่มีชื่อว่าโป่งเดือดตอนนี้เนี่ยที่นี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 90-99 องศาโอ้ร้อนมากครับบนพื้นผิวคือเราสามารถต้มไข่ได้สุกคือจริงๆน้ำพุร้อนหลายๆที่ก็ต้มไข่ได้สุกเหมือนกันที่นี่ก็เช่นกันแต่ความพิเศษของที่นี่อย่างนึงก็คือสามารถอาบน้ำแร่ได้คือหลายๆคนไม่รู้ว่าน้ำพุร้อนอาบไม่ได้ทุกที่เพราะว่าทุกที่เนี่ยมีค่ากรรมฐานอะไรต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ที่นี่เนี่ยใช่แต่ที่นี่เนี่ยสามารถเดี๋ยวเราไปต้มไข่ริมน้ำพุร้อนโป่งเดือดโอ้โหแจ๋วเลยป่ะบรรยากาศดีๆกินไข่เนี่ยนี่คืออุปกรณ์ใช่ไหมครับปายครับใช่ค่ะเดี๋ยวไม่ใช่เราไม่ได้คนป่าเราคาดว่าจะต้องเอาไปไว้ในนั้นใช่ไหมใช่คืออย่างงี้เราก็ต้องแบบเกี่ยวไว้ก่อนนะคะสิ่งสำคัญก็คือว่าระวังว่าไข่เนี่ยมันจะย้อนขึ้นมาเพราะมันโดนน้ำร้อนขึ้นมาใช่จริงๆเราสามารถวางมันไว้ได้นะนี่ไหมโอเคของน้องได้ไหมเนี่ยได้ไหมเฮ้ยระวังร่วงไข่ย้อนประมาณ5 นาทีเนี่ยที่เนี่ยคือจะสุกเลยแต่ถ้า3 นาทีเนี่ยจะเป็นยางมะตูมชอบแบบไหนยางมะตูมก็โอเคนะยางมะตูมดีกว่าเราตรงนี้เลยดีกว่าไอ้ตรงนั้นมันแรงมากรู้แล้วแต่อุณหภูมิมันเข้ากันแล้วพี่ก็หย่อนคนหนูลงไปสิ
ก่อนไหมนั่นไงทำไมเราไม่ขึ้นมาเดี๋ยวก่อนได้ วิ่งไวมากอะเรามาเคาะดูครับลูกแรกเทส ได้ไหมเนี่ยข้างในนะคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมลองดูมากๆเลยคือดีอันเนี้ยเราทิ้งไว้แค่ประมาณ3 นาทีแทบจะไม่ถึงด้วยซ้ำดูไปเร็วๆไปเร็ว เร็วอะไรกินเลย ๆกินอะไรแล้วร้อนโอ้ยว างก่อนนี่ถือว่าเป็นลูกทดลองครับโอ้ย เรียบร้อยไข่ต้มอันเลอค่าของเราใช้เวลาและความร้อนกว่าจะได้ ไข่ต้มที่โป่งเดือด โป่งเดือดใช่เอาไปนว่าตอนนี้เนี่ยได้ไข่ต้มแล้ว ครับ เราไปกินไข่ต้มดูทะเลหมอกเคล้าบรรยากาศดีกว่าไป กินไข่ต้มชมหมอกทอดอารมณ์ความสวยงามที่เชียงใหม่นะเอ่ยชื่ออะไรนะที่เราจะไป ห้วยน้ำดัก ห้วยน้ำดังเอ่ย เอิงเอิงเอ่ย ไม่ใช่กันลิเกแล้วนั่นน่ะ รอ